นข้างบนอ่ะนี่นั่นแหละ ก็ถ่ายมุมต่ำทำไมหรอ น้องครับ แขนมันก็สั้นสิ จับมือกันข้างในคือจับมือหันหลังมาครับไม่ข้างในที่ใกล้ตัวกันนะครับโอเคปิดหันหลังมาทางนี้ครับโอเคมองกล้องครับมองกล้องจับเลยใจนะ อย่าล่วงน้อย มองหน้ากันนิดนึง มองไปข้างหน้าอย่ามองล่าง มีใครไปซัพพอร์ต ครับ คุณไหม มองหน้ากัน หนึ่ง มองไปข้างหน้าอย่ามอง สองสามสี่ห้าหกตรงเกือบตรงแล้วอีกนิดนึงขาลูกสามสี่ห้า มองทางนี้ครับ